เขาไม่เสิร์ฟเขาจะซอยเลยเพราะว่าเดี๋ยวซอยเลยก็จะตัดออกที่เรียกว่ามันเมื่อไม่ลงกันอยู่บ้านอ่ะอ๋อแล้วกันบ้านเรียนต้องว่าเป็นเจอเลยตัดออกตัดกลางงานเลยคือก็เห็นว่าพ่อแม่ท่านเจ้าสาวเด้อมาทักพี่เด้อไปไว้โรงแรมของพี่ก็รีบขอมาเถิดน้องมาแต่งงานกันเอามาทักพี่เด้อพ่อใหญ่เล็กอ่ะยังก็ได้กันเขียนมาทั้งพี่บาทนี่แต่งงานเพื่อนน้องเดี๋ยวว่าจะมองข้ามเดี๋ยวได้ไปเดี๋ยวจะมาไม่สงสารคนโสดเลยน้องทำไมเราไม่แต่งงานเพื่อต้องการคนหล่อรูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกันตัดออก นอนกลางคืน